ขอยิงมีบางอย่างซ่อนอย่างสิ่งนั้นดูมันจริงแต่จริงผู้ชายที่เอาคุยฉันเป็นประชันไล่ให้เธออธิบายผมจะได้แค่เจนนะสาวเชี่ยวโอ้ยโอ้ยผมกับผมยากโอ้โหไปได้ตัวอยู่เนี่ยคือกับคนบอกว่าได้ปั้นลงไปเร็วเรียงก้าวเลยมากได้ขุนในจับไม่ได้จันใต้ลงไปลง YouTube อย่ามาใต้จันใต้ไปลง YouTube